What we do here is go back. สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทีทั้งใหญ่ทั้งไข่น่ารักและ เดียว วันนี้เราสองคนมีประเด็นมาพูดอีกแล้วครับคุณวิว ประเด็นที่จะเป็นปัญหาในตอนนี้คือ พวกเราสอบตกในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะครับ แล้วเราพอจะมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างครับ อาจารย์เลยให้เรามาพูดเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เอาครับ1สาระที่1ใครเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน ไม่รู้ครับ อ้าวโบยีครับสาระที่2มีประกาศในพระราชบัญญัตินามสกุลในรัชสมัยใด รัชกาลที่ มึงรู้ได้ไงครับ 6กูอ่านสาระที่ 3ในอเมริกาเหนือมีกวางอะไรที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก รัชกาลที่5ครับ กวางมูส เหรอ สาระที่ 4 วัดในกรุงเทพใดจัดงานชักพระ เรือดำน้ำครับ วัดฉางตามชีก็วันนี้ขอบคุณครับไม่บอกไปใส่ เว็บไซต์ cheatlam.com ขอขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทีทั้งใหญ่ทั้งไข่น่ารักนะครับ และ วิว วันนี้พวกเราสองคนมีประเด็นมาพูดอีกแล้วนะครับ ตัดใหม่เถอะจริงๆยังไม่ทันซ้อมเลยกู ก็มึงไม่พูดอ่ะ กูบอกแล้วถ้าอยากไข่น่ารักและถ้าใหญ่